ทุกท่านครับผมมีกุญแจอยู่ชุดหนึ่งหากท่านใช้กุญแจนี้เป็นท่านจะพบกับความเป็นไปได้มหาศาลท่านจะอยู่เหนือทุกสภาวะด้านมืดในชีวิตท่านจะพบกับสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดเท่าที่ท่านจะให้กับตัวเองได้ท่านจะค้นพบความสำเร็จทุกนิยามที่ท่านปรารถนาหากท่านใช้กุญแจนี้เป็นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Library Online Course The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองเงินล้านหากทุกท่านมีโอกาสได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความสำเร็จในโลกใบนี้ครับทั้งหมดเกิดขึ้นจากความคิดหากท่านมีความคิดแบบคนสำเร็จท่านจะสำเร็จหากท่านมีความคิดแบบผู้ร่ำรวยท่านจะร่ำรวยหากท่านมีความคิดอันสูงส่งที่จะนำพาท่านไปสู่ความยิ่งใหญ่ในชีวิตท่านจะได้ทุกอย่างที่ต้องการหรือแม้แต่ความเป็นผู้นำหากท่านมีความคิดแบบผู้นำชั้นยอดตัวตนของท่านก็จะเป็นไปในแบบที่ท่านคิดและทุกท่านครับความลับของจักรวาลนี้คืออะไรรู้ไหมครับทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเป็นพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันและความคิดของท่านมีพลังงานซ่อนอยู่ครับเมื่อความคิดมีพลังงานความคิดจะส่งพลังงานนั้นไปที่จิตวิญญาณของท่านแล้วจิตวิญญาณของท่านนั่นเองที่ดึงดูดทุกผลลัพธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของท่านหากท่านยกระดับพลังงานนี้เป็นทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรสำหรับคอร์สนี้ครับเราจะจัด2รอบละ2วันรอบแรกครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 นาทีครับแต่ก่อนอื่นเรามีกฎ3ข้อสำหรับการเรียนรู้คลาสนี้หากท่านทำตามกฎนี้ท่านจะค้นพบความสำเร็จมหาศาลกฎข้อแรกจงอยู่คนเดียวตลอดการเรียนจะต้องไม่มีใครสามารถเข้ามารบกวนท่านได้ข้อที่2ขอให้ท่านทำตามที่ผู้ถ่ายทอดได้บอกให้ทำและทุกๆครั้งที่พวกเราบอกให้ทำอะไรพวกเราก็จะทำด้วยเช่นกันและข้อที่3ครับขอให้ทุกท่านจดจ่อกับการเรียนรู้ให้เต็มศักยภาพของท่านให้มากที่สุดแล้วท่านจะได้ทุกผลลัพธ์ที่ท่านต้องการและพวกเราขอเดิมพันครับหากท่านเรียนคลาสนี้จบชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมหากท่านไม่พบความก้าวหน้าไม่พบการเปลี่ยนแปลงพวกเรายินดีคืนผลตอบแทนให้ท่านและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระถ้าท่านฟังคลิปนี้จบครับสิ่งหนึ่งที่ท่านจะค้นพบก็คือความเป็นไปได้ในชีวิตมีไม่สิ้นสุดครับทั้งหมดเลยไม่ว่าเราจะมีความเชื่อว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องอะไรก็ตามเราอยากประสบความสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เราอาจจะเจอความเชื่อหรืออุปสรรคบางอย่างแต่วิชาที่ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้ต่อไปนี้ครับจะทำลายข้อจำกัดนั้นทั้งหมดเลยสิ่งที่ผมพูดจะเกินจริงหรือไม่ผมจะให้คุณผู้ฟังเป็นคนตัดสินครับเรามาเริ่มกันคุณผู้ฟังยังจำพาร์ทแรกที่ผมได้อธิบายถึงจิตวิญญาณกับจักรวาลได้ไหมครับนั่นอาจจะเป็นอีกมาสเตอร์พีซหนึ่งที่ผมได้สร้างสรรค์ขึ้นมาร่วมกับผู้ร่วมงานเลยก็ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่คุณผู้ฟังได้เรียนรู้และก็ได้เข้าใจที่มาที่ไปของจักรวาลและการเชื่อมโยงของจิตวิญญาณซึ่งเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ของเราและที่สำคัญก็คือเราทุกคนมีจิตวิญญาณถูกต้องไหมครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอให้คุณผู้ฟังทำระหว่างการเรียนดูคลิปนี้ก็คือผมจะสอดแทรกคำถามปลายเปิดและปลายปิดไปด้วยหากผมตอบว่าใช่หรือไม่ขอให้ท่านช่วยตอบด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะให้ความรู้ทั้งหมดเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของท่านและถ้าท่านเข้าถึงสิ่งนี้อย่างที่ผมบอกครับท่านจะมองเห็นโอกาสมหาศาลผมจะอธิบายถึงสิ่งที่มันเล็กที่สุดในโลกครับหรือเรียกว่าเล็กที่สุดในจักรวาลอะตอมในพาร์ทที่แล้วที่ผมอธิบายถึงเรื่องจักรวาลครับมันดูเป็นภาพใหญ่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเอกภพแต่ในพาร์ทนี้เรามาลองดูมุมมองหรือสิ่งที่เล็กที่สุดกันและผมบอกเลยว่าซับซ้อนไม่แพ้กันครับและเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเองว่าทำไมท่านจะต้องรู้เรื่องนี้
เราจะมาเริ่มกันที่ปฐมบทแรกครับควอนตัมเรียมอาณาจักรควอนตัมครับพูดง่ายๆก็คือกฎฟิสิกส์ที่อธิบายพฤติกรรมในโลกระดับอะตอมหรือเทียบเท่าอะตอมเหตุผลมันเป็นแบบนี้ครับอนุภาคอะไรก็ตามที่มันมีขนาดระดับอะตอมพฤติกรรมมันจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็นมากๆครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าผมจะเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งในโลกกายภาพผมอาจจะต้องวิ่งไปหรือเคลื่อนที่ไปมันก็จะมีเวลาจำสมการ v เท่ากับ s ส่วน t ได้ไหมครับแน่นอนครับสมการนี้ใช้อธิบายความเป็นไปในโลกมนุษย์ได้แต่ถ้าเป็นโลกควอนตัมหรือโลกในระดับอะตอมเท่านั้นแหละครับการเคลื่อนที่จะเปลี่ยนไปเลยแถมอาจจะเปลี่ยนจากวิ่งเป็นวาร์ปจะว่าอย่างนั้นก็ได้แถมทุกอย่างไม่แน่นอนนั่นคือโลกของควอนตัมครับเราจะมาเริ่มกันแบบนี้วิทยาศาสตร์ในตอนที่เราเรียนรู้กันในห้องเรียนก็คือนิวโทเนียนฟิสิกส์ครับหรือคลาสสิกไซเอนซ์ทุกอย่างแน่นอนวัดผลประเมินค่าได้ความเป็นไปได้ก็มีจำกัดทุกอย่างสามารถอธิบายได้จนกระทั่งในศตวรรษที่19ครับเกิดการค้นพบโลกของควอนตัมและพฤติกรรมของมันจนได้ข้อสรุปมาอย่างหนึ่งจากที่ทุกอย่างคือความแน่นอนครับแต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นโลกควอนตัมเท่านั้นแหละทุกอย่างจะกลายเป็นความน่าจะเป็นครับทุกท่านฟังไม่ผิดครับทุกอย่างคือความน่าจะเป็นจากที่มนุษย์ได้ค้นพบโลกของควอนตัมพอทุกอย่างมันเป็นความน่าจะเป็นความเป็นไปได้จึงมีไม่สิ้นสุดเลยครับเอาสั้นๆเท่านี้ก่อนครับแล้วหลังจากนี้ผมจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ที่มันอาจจะลึกระดับหนึ่งขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆและขอให้ระลึกไว้เลยว่ามันจำเป็นมากๆที่ท่านต้องรู้และผมขอบอกเลยว่าสิ่งที่ผมเอามาถ่ายทอดให้จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับความสำเร็จในชีวิตของท่านไม่ว่าท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรก็ตามข้อแรกครับการทดลองที่โด่งดังที่สุดที่ทำให้เราเริ่มตระหนักรู้การมีอยู่ของโลกควอนตัมก็คือ Double Slit Experiment การสอดแทรกของอิเล็กตรอนครับผมจะเริ่มแบบนี้นะครับในช่วงต้นศตวรรษที่18มีชายผู้หนึ่งที่ชื่อว่าโทมัสยังครับทำการทดลองเอาไฟยิงฉายเข้าไปในช่องว่างซึ่งถ้าช่องว่างนั้นมีอยู่ช่องเดียวไฟก็จะสอดแทรกช่องนั้นไปแล้วก็ทะลุอีกฝั่งของกำแพงก็จะปรากฏเพียงแค่ไฟหนึ่งช่องหนึ่งเส้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่พอเปลี่ยนกำแพงออกมาเป็น2รูจากที่ไฟที่สอดแทรกไปควรจะเป็น2ช่องแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเปลี่ยนตัวเองเป็นคลื่นครับมันมีไฟสว่างสลับมืดสว่างสลับมืดไปเรื่อยๆและนั่นคือพฤติกรรมของคลื่นตอนแรกเราเคยเชื่อว่าแสงเป็นอนุภาคแต่พอเกิดการทดลอง Double Slit Experiment มันก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแสงถึงสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นคลื่นได้พฤติกรรมนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นอนุภาคซึ่งการทดลองนั่นเองครับทำให้โทมัสยังได้ข้อสรุปว่าแสงเป็นคลื่นแต่ก็ยังไม่แน่นอนนะครับจนกระทั่งคศ1887ครับมีชายผู้หนึ่งที่ชื่อว่าเฮนรี่เชิร์ชครับได้สังเกตการณ์อย่างหนึ่งเขาพบว่าเมื่อเอาแสงที่มีค่าความถี่ที่สูงไปยิงแผ่นเหล็กอิเล็กตรอนที่อยู่ในแผ่นเหล็กจะกระเด้งออกไปครับซึ่งพฤติกรรมนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแสงเป็นอนุภาคเท่านั้นคลื่นไม่สามารถทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่บนพื้นผิวเด้งออกไปได้เพราะคลื่นมันไม่ได้เป็นของแข็งและตรงนั้นเองครับทำให้เกิดการสงสัยแล้วว่าสรุปแสงมันก็มีความเป็นอนุภาคจนกระทั่งครับความสงสัยนั้นล่วงเลยมาถึงศตวรรษที่20เกิดการตระหนักรู้การมีอยู่ของโลกควอนตัมซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนมากนะครับแต่คนหลักๆจะมีอยู่2ท่านคนแรกคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์และคนที่2ก็คือแม็กซ์แพลงก์ครับได้ค้นพบว่าแสงเป็นอนุภาคและในขณะเดียวกันก็พบว่าแสงสามารถเป็นคลื่นได้แน่นอนว่าการทดลองที่อธิบายถึงการเปลี่ยนผ่านระหว่างอนุภาคและคลื่นก็คือ Double Slit Experiment เนี่ยแหละครับลองคิดดูนะครับผมเอาอะไรมากั้นแล้วเปิดช่อง1ช่องเอาแสงยิงเข้าไปแสงจะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงเป็นลำแสงเดียวแต่ถ้าผมเปิดช่อง2ช่องและเอาแสงยิงเข้าไปแทนที่มันจะโผล่เป็น2ลำแสงมันกลับกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนตัวเองเป็นคลื่นทุกท่านลองคิดภาพน้ำครับ
ยังจำตอนที่โยนหินลงน้ำได้ไหมครับมันจะเป็นระลอกคลื่นหากผมเปิดช่อง2ช่องแสงจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นระลอกคลื่นแบบนั้นเลยซึ่งมันมหัศจรรย์มากครับมหัศจรรย์ถึงขนาดที่ว่าเวลานี้ที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่มนุษย์ก็ยังไม่รู้ครับทำไมจักรวาลจะต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนแบบนั้นมันซับซ้อนราวกับว่าจักรวาลไม่อยากให้เรารู้นี่คือการทดลองแรกที่ทำให้มนุษย์เริ่มตระหนักรู้การมีอยู่ของอาณาจักรควอนตัมครับทุกท่านครับทุกท่านเข้าใจควอนตัมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วในแง่มุมของความสำเร็จแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทำความเข้าใจมากที่สุดคืออะตอมครับพอเรารู้การมีอยู่ของอาณาจักรควอนตัมทีนี้แหละครับมันจะทำให้ท่านเข้าใจกลไกของอะตอมมากขึ้นเพราะทุกสรรพสิ่งล้วนก่อขึ้นมาจากอะตอมในโลกกายภาพนะครับและถ้าเราเข้าใจจุดเริ่มต้นของมันท่านจะเข้าใจเลยว่าความเป็นไปได้จริงๆแล้วมันมีไม่สิ้นสุดเรามาเริ่มแบบนี้ครับผมขอให้ทุกท่านนึกภาพอะตอมที่เราเรียนกันตอนอยู่ในห้องเรียนเดี๋ยวผมจะแทรกภาพไปด้วยนะครับจะมีก้อนนิวเคลียสอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นก้อนที่รวมระหว่างโปรตอนและนิวตรอนแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆคิดภาพออกใช่ไหมครับแต่ทุกท่านครับจริงๆแล้วอะตอมไม่ได้หน้าตาแบบนั้นครับเพราะเมื่อมนุษย์ค้นพบการมีอยู่ของโลกควอนตัมอะตอมจะเป็นคล้ายๆมีกล้อนอยู่ตรงกลางและก็มีหมอกอยู่รอบๆครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสิ่งที่มันแปลกมากๆในโลกของควอนตัมก็คือเจ้าอะตอมครับตัวที่แปลกคืออิเล็กตรอนอิเล็กตรอนคือตัวที่วิ่งอยู่รอบๆแต่จริงๆแล้วเราไม่มีทางรู้เลยว่าอิเล็กตรอนมันจะไปปรากฏอยู่ตรงไหนจนกว่าเราจะสังเกตมันจึงกลายเป็นภาพนี้ครับนี่คือหน้าตาของอะตอมจริงๆครับมีก้อนตรงกลางแล้วก็มีหมอกรอบๆซึ่งหมอกที่อยู่รอบๆนิวเคลียสคือเขาเรียกกันว่าหมอกความน่าจะเป็นครับหมอกความน่าจะเป็นก็คืออิเล็กตรอนจะสามารถไปโผล่บริเวณใดก็ได้ในที่ที่มีหมอกนั้นอยู่ยิ่งความน่าจะเป็นสูงหมอกก็จะยิ่งหนายิ่งความน่าจะเป็นน้อยหมอกก็จะยิ่งบางส่วนอิเล็กตรอนมันจะไปโผล่ตรงไหนขึ้นอยู่กับว่า observer หรือผู้สังเกตการจดจ่อไปที่ไหนครับตรงนี้พีคมากนะครับพูดง่ายๆก็คือยิ่งเราจดจ่อไปที่ตรงไหนอิเล็กตรอนก็จะโผล่ที่ตรงนั้นมากขึ้นแปลกไหมครับแปลกมากและทีนี้ลองคิดถึงบริบทชีวิตครับอะไรที่เรายิ่งจดจ่อสิ่งนั้นจะยิ่งเกิดขึ้นครับและเหตุผลที่ทำให้วิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกกับวิทยาศาสตร์ควอนตัมแตกต่างกันก็คือเรื่องอะตอมเลยครับวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกจะเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องวัดผลได้ทุกอย่างจะต้องคำนวณและมันมีความเป็นไปโดยเฉพาะกฎของนิวตัน F เท่ากับ ma ถ้าเรามีค่ามวลมีค่าอัตราเร่งเราจะคำนวณ F ได้ทุกอย่างดูคำนวณได้หมดเลยแต่พอมันเป็นโลกควอนตัมเราไม่สามารถคำนวณทุกอย่างได้แม่นยำขนาดนั้นทุกอย่างกลายเป็นความไม่แน่นอนมันกลายเป็นความน่าจะเป็นหมดเลยส่วนที่แตกต่างกันของการทำงานของอะตอมครับหากเราใช้กฎของวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกมาคำนวณการทำงานของอะตอมอิเล็กตรอนจะไม่มีทางคงอยู่ได้ครับคุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับมีสนามกีฬาอยู่แห่งหนึ่งแล้วผมจะต้องวิ่งรอบสนามกีฬาแห่งนั้นถ้าผมวิ่งไปเรื่อยๆแรงผมก็จะต้องหมดลงถูกต้องไหมครับเปรียบเสมือนอิเล็กตรอนครับหากเราเอาวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกมาคำนวณการทำงานของอะตอมอิเล็กตรอนเมื่อมันวิ่งไปเรื่อยๆพลังงานของมันควรจะถูกคายและมันก็ควรจะจบลงนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกมาคำนวณการทำงานของอะตอมพวกเราทุกคนครับจะสูญสลายหายไปเหมือนตอนที่ธานอสดีดนิ้วในแบบหนังอเวนเจอร์เลยครับทุกคนสลายกลายเป็นผุยผงเหลือไว้เพียงแค่ครึ่งโลกแต่เราก็รู้ว่าอิเล็กตรอนมันไม่ได้หายไปไหนและนั่นเป็นเหตุผลครับที่เราไม่สามารถเอาวิทยาศาสตร์แบบคลาสสิกมาคำนวณการทำงานของอะตอมได้เราต้องใช้วิทยาศาสตร์ควอนตัมนั่นเองอิเล็กตรอนในโลกแห่งความจริงครับเปรียบเสมือนตัวผมที่วิ่งรอบสนามกีฬาวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยแถมวิ่งได้เรื่อยๆด้วยวิ่งไม่หยุดต่อไปผมจะอธิบายถึงการปรากฏตัวของอิเล็กตรอนครับผมจะนำมาจากหนังสือ Breaking the Habit ของดร. Joe Dispenza ท่านได้อธิบายไว้ดีมากสิ่งนี้เขาเรียกกันว่า Wave Function Collapse ครับยิ่งอิเล็กตรอนถูกจดจ่อถูกสังเกตตรงไหนมากเท่าไหร่
มันจะปรากฏตัวขึ้นตรงนั้นพื้นที่ของอะตอม 99.99999% ประกอบไปด้วยความว่างเปล่ากับอีก 0.0000001% ประกอบไปด้วยวัตถุหรือ matter นั่นหมายความว่าความว่างเปล่าคือมวลพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอะตอมและอะตอมก็คือองค์ประกอบของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกกายภาพซึ่งส่วนที่น่าสนใจที่สุดคือ collapse of the wave function ครับผมจะนำบทหนึ่งของดร. โจ ดิสเพนซามาอ่านให้ฟังนะครับยิ่งอะตอมถูกผู้สังเกตการจดจ่อมากเท่าไหร่อิเล็กตรอนมันจะโผล่ขึ้นมาตรงนั้นครับพูดง่ายๆก็คือสมมุติคุณผู้ฟังเห็นอิเล็กตรอนที่เป็นกลุ่มหมอกอยู่ตรงหน้ายิ่งท่านจดจ่อไปที่ตรงไหนอิเล็กตรอนมันจะปรากฏตัวขึ้นตรงนั้นครับสิ่งนี้เรียกกันว่า observer effect ครับเราจะมองเห็นในสิ่งที่เราสังเกตหรือมองหานั่นหมายความว่าหากทุกสรรพสิ่งถูกประกอบขึ้นมาจากอะตอมและอะตอมล้วนประกอบด้วยพลังงานยิ่งเราใช้พลังงานหรือจิตของเราจดจ่อไปที่ใดมากเท่าไหร่สิ่งนั้นก็จะยิ่งปรากฏขึ้นมาชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นทุกท่านเห็นความมหัศจรรย์ตรงนี้ไหมครับจบเรื่องวิทยาศาสตร์ครับต่อจากนี้คือเรื่องของอภิจิตรเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาขอให้ทุกท่านพูดตามผมครับเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาโลกแห่งความเป็นไปได้กำลังรอให้เราค้นหายิ่งเราใส่ใจเรื่องใดๆในชีวิตมากเท่าไหร่ความเป็นไปได้ในเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นเช่นการยุบตัวของอะตอมยิ่งเราจดจ่อตรงไหนตรงนั้นจะยิ่งมีอิเล็กตรอนปรากฏตัวขึ้นมามากเท่านั้นจากความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุดนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมได้เล่าไว้ในตอนแรกหากทุกท่านเข้าใจกลไกควอนตัมเข้าใจกลไกของอะตอมในอาณาจักรควอนตัมท่านจะรับรู้ได้ว่าอะไรที่เรายิ่งคิดอะไรที่เรายิ่งจดจ่อนั่นแหละครับคือความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นและถ้าทุกอย่างคือความเป็นไปได้ความเป็นไปได้ในชีวิตของเรามีไม่สิ้นสุดคุณผู้ฟังอยากให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบไหนครับอยากจะเป็นคนรวยอยากจะเป็นคนสุขภาพดีอยากจะเป็นคนที่เป็นผู้นำอยากจะก่อร่างสร้างธุรกิจที่มี impact ต่อโลกความเป็นไปได้ทั้งหมดมาจากความคิดของท่านครับยิ่งท่านเอาความคิดไปจดจ่อในเรื่องใดมากเท่าไหร่มันจะเกิดขึ้นเหมือนที่เราพูดกันในเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดจำได้ไหมครับทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานจะดึงดูดกันเสมอไม่ว่าท่านจะเป็นใครครับท่านสามารถเข้าถึงทุกความเป็นไปได้ยิ่งคุณผู้ฟังเชื่อและคิดในสิ่งใดมากเท่าไหร่สิ่งนั้นจะยิ่งถูกดึงดูดมามากขึ้นเรื่อยๆเราทุกคนใช้พลังนี้มาตั้งแต่เกิดครับและบางครั้งเราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังโอกาสและปัญหาชีวิตที่ท่านเจอกำลังตอนนี้เป็นสิ่งสะท้อนตัวตนของท่านความสัมพันธ์ทั้งมิตรภาพอันดีงามไปจนถึงคนที่หักหลังท่านก็เป็นภาพสะท้อนคุณภาพความคิดและตัวตนของท่านฐานะความมั่งมีและความยากจนในตอนนี้มันก็คือผลลัพธ์และเป็นภาพสะท้อนตัวตนของท่านความสงบสุขหรือแม้แต่ความยุ่งเหยิงก็เป็นหนึ่งในภาพสะท้อนตัวตนของท่านผมจะสรุปให้ง่ายที่สุดครับสถานการณ์ชีวิตในตอนนี้ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมองว่ามันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายท่านจะมองว่าตัวเองสำเร็จหรือล้มเหลวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากความคิดของท่านทั้งหมดเลยครับเพราะความคิดของท่านไปจดจ่อในเรื่องนั้นมันจึงเกิดขึ้นสมมุติว่าผมเอาความคิดส่วนใหญ่ไปจดจ่อกับอุปสรรคไปจดจ่อกับเรื่องราวลบๆไปจดจ่อกับปัญหาไปจดจ่อกับความโกรธผลลัพธ์ในชีวิตที่ผมจะได้รับก็จะเป็นไปในทางลบเกือบทั้งหมดเลยครับตรงกันข้ามครับหากคุณผู้ฟังใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับสภาวะของการจดจ่อในเรื่องที่ดีพัฒนาตัวเองเพิ่มแรงบันดาลใจมองหาโอกาสและสร้างความสำเร็จยิ่งท่านใช้ความคิดของท่านไปจดจ่อกับเรื่องเหล่านั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นล้วนเป็นความสำเร็จในชีวิตของท่านครับ
นี่ไม่ใช่เรื่องนามธรรมอีกต่อไปแล้วครับนี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์รองรับเพียงแค่ว่ามันคือวิทยาศาสตร์ที่ท่านยังมองไม่เห็นเท่านั้นเองมหัศจรรย์ไหมครับนี่เราแค่ยังมาเรื่องของควอนตัมกับอะตอมนะครับและทุกท่านครับทุกท่านได้เข้าใจพื้นฐานความเป็นไปในชีวิตแล้วต่อจากนี้ผมจะให้ท่านเพิ่มระดับอภิจิตรของตัวเองผมได้อธิบายไปก่อนหน้าว่าในจักรวาลของเราจะมีพลังงานหลักๆอยู่3ส่วนอย่างแรกก็คือเสียงอย่างที่2คือแสงหรือคลื่นต่างๆคลื่นไมโครเวฟคลื่นวิทยุกับ3คือแรงดึงดูดแรงดึงดูดไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางซึ่งจิตวิญญาณของเราก็มีพลานุภาพเทียบเท่ากับแรงดึงดูดเลยมันไม่ต้องใช้เวลามันสามารถไปที่ไหนก็ได้และยิ่งเราฝึกให้จิตวิญญาณของเราเป็นอภิจิตรท่านจะค้นพบความเป็นไปได้มหาศาลมันคือความมหัศจรรย์ที่มนุษย์เข้าถึงได้ครับคุณนโปเลียนฮิลครับที่เขาได้อธิบายไว้ว่าวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจะมีอยู่5ระดับระดับแรกก็คือพืชระดับที่2คือสัตว์เซลล์เดียวระดับที่3ก็คือสัตว์ทั่วไประดับที่4คือมนุษย์และระดับที่5ก็คือมนุษย์ที่มีอภิจิตรหรือมีจิตตื่นรู้แล้วนั่นเองและคู่มือหรือคัมภีร์ต่อไปนี้ผมจะให้ท่านเข้าถึงระดับที่5นั้นครับวิธีแรกครับเรามาพูดประโยคนี้ด้วยกันทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานย่อมดึงดูดซึ่งกันและกัน Everything is energy same energy always attracted each other the path of a power of now ครับต่อจากนี้เราจะมาเพิ่มระดับพลังงานให้อภิจิตรของเรากันผมจะขอนำบทเรียนจากคุณเอ็กฮาร์ท ทอเลสซึ่งเป็นปรมาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือมากท่านได้บอกเอาไว้ว่าหากเราเข้าถึงสภาวะนี้ได้เราจะเปิดประตูรับพลังงานอันมหาศาลเข้ามาในชีวิตสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนได้รับมาและเปรียบเสมือนพรอันวิเศษครับเราจะมีประตูอยู่บานหนึ่งถ้าเราเปิดประตูบานนี้เราจะได้รับพลังงานจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราตลอดเวลาเพียงแค่เราเปิดประตูครับแต่ส่วนใหญ่เรามักจะเผลอไปปิดประตูนี้โดยไม่รู้ตัวและวิธีเปิดประตูนั้นมันเรียบง่ายท่านสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับการอยู่กับปัจจุบันครับอุณหภูมิลมหายใจของท่านภาพที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้กว้างลึกขนาดไหนเป็นสีอะไรหน้าของผมที่คุณผู้ฟังกำลังเห็นอยู่มีอะไรที่ท่านสามารถสังเกตได้บ้างน้ำเสียงของผมในตอนนี้มีความปกติหรือผิดปกติอย่างไรบ้างหรืออากาศรอบตัวท่านเป็นอย่างไรผมให้ทุกท่านเห็นภาพได้ยินเสียงแล้วก็รู้สึกนี่คือสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันแทบทั้งสิ้นครับแล้วลองสังเกตดูว่าทุกๆช่วงที่ท่านได้อยู่กับปัจจุบันสภาวะของเรามันจะเน่งขึ้นมันจะสงบขึ้นแล้วมันจะรู้สึกมีความสุขแบบอธิบายไม่ได้นั่นเปรียบเสมือนการที่ท่านได้เปิดประตูรับพลังงานมาแล้วนั่นเองเพราะท่านรู้สึกมีความสุขนี่คือวิธีเบสิกนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงรายละเอียดให้เยอะมากขึ้นวิธีแรกครับ present การมีอยู่ในตอนนี้วินาทีนี้ใช่ครับการอยู่ในปัจจุบันคือหนทางแรกที่จะทำให้ท่านเอาสภาวะอันนิ่งสงบนี้ไปต่อยอดในด้านอื่นๆและสภาวะชั้นสูงเหล่านี้แหละครับจะทำให้ท่านค้นพบอภิจิตรในตัวเองวิธีที่2 as without soul within เข้าถึงโลกภายในให้มากที่สุดครับอย่าแสวงหาความสุขหรือความสำเร็จในโลกภายนอกเด็ดขาดเหตุผลเดียวเลยครับเพราะยิ่งได้มาท่านจะยิ่งต้องการเพิ่มแต่ถ้าท่านสร้างความสุขจากโลกภายในหรือพาตัวเองไปเชื่อมต่อกับโลกภายในเป็นท่านจะได้ความสุขนั้นมาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับผมจะขอนำสิ่งที่ได้เคยอธิบายไว้ในตำรา The Power of Now นะครับแท้จริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ต้องการความสุขมนุษย์ต้องการความสงบเพราะเมื่อมนุษย์แสวงหาความสุขสิ่งที่เขาจะได้รับพ่วงติดมาด้วยก็คือความทุกข์แต่ถ้ามันเป็นความสงบมันคือจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความสุขและความทุกข์เมื่ออยู่ในจุดนี้ท่านจะพบความพึงพอใจโดยอัตโนมัติเพราะท่านได้เชื่อมต่อตัวเองกับจิตวิญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรเมื่อมนุษย์พบกับความยุ่งเหยิงหรือพบกับความทุกข์มากๆสิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คือการได้อยู่ในที่ที่สงบเพราะจิตใต้สำนึกของเขาต้องการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณตัวเองนั่นแหละครับความสงบคือสิ่งที่เราต้องการและมันอยู่ข้างในวิธีที่3 no television ครับนี่คือสิ่งที่คุณเอ็กฮาร์ทอเล่ได้อธิบายนะครับในโลกสมัยใหม่โทรทัศน์โซเชียลมีเดียการตลาดต่างๆจะพยายามประโคมข่าวสารต่างๆมาให้ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวร้ายครับและทุกท่านครับข่าวร้ายหรือสิ่งที่ท่านเห็นในโซเชียลมีเดียสิ่งที่ท่านเห็นในทีวีมันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตท่านสักเท่าไหร่นักหรือท่านไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เรื่องใดที่สำคัญจริงๆเดี๋ยวจะมีคนมาบอกและปัญหาก็คือเหตุผลที่ทำให้คนรู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกมีสมาธิน้อยลงก็เป็นเพราะถูก distract หรือถูกดึงดูดความสนใจจากสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับและมันทำให้ conscious level ลดระดับลงหรือระดับจิตสำนึกและถ้าระดับจิตสำนึกลดลงการจะเข้าถึงอภิจิตก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งซึ่งแนะนำด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งนะครับขอให้ท่านใช้เวลากับโซเชียลมีเดียให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรทัศน์ถ้าไม่จำเป็นอย่าดูข่าวไม่จำเป็นอย่าดูถ้ามันสำคัญเดี๋ยวท่านจะได้ดูเองเพราะถ้ามาลองดูความจริงนะครับข่าวสารหรือการตลาดเขาอาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่าท่านจะได้อะไรแต่เขาอาจจะสนใจอย่างเดียวครับเขาจะเอาเวลาของท่านมาได้อย่างไรขอให้เท่าทันสิ่งนี้ครับต่อไปครับวิธีที่4 the breath ลมหายใจวิธีการกลับมาเชื่อมตัวเองเข้าสู่ความสงบคือลมหายใจครับนี่คือพรอันประเสริฐที่ธรรมชาติได้มอบให้มาคิดอะไรไม่ออกหายใจเข้าลึกๆคิดอะไรไม่ออกหายใจให้ช้าลงคิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจของท่านและเมื่อนั้นแหละครับสเตทหรือสภาวะจะเปลี่ยนเมื่อสภาวะเปลี่ยนความคิดความอ่านก็จะเปลี่ยนเมื่อความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นก็จะไม่เหมือนเดิมความเป็นไปได้ใหม่ก็จะเกิดลมหายใจครับวิธีที่5 break your attachment จงเอาชนะการยึดติดครับทุกท่านจะต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยึดติดกับสิ่งของความเชื่อหรือแม้แต่สิ่งที่มันดูเป็นนามธรรมได้ง่ายขนาดไหนเรื่องเล่าที่มนุษย์ยึดถือมากที่สุดในโลกนี้และมันทรงพลังจนถึงทำให้เราก่อสงครามกัน1คือศาสนากับ2คือเงินครับมนุษย์ยึดติดกับความเชื่อเหล่านี้ได้ง่ายและเร็วมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนหลายคนยึดถือในเรื่องเดียวกันแต่การยึดติดเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองไม่เห็นภาพมายาในชีวิตในภาษาจิตวิทยาอาจจะเรียกว่าฟิลเตอร์เราจะมีฟิลเตอร์ที่แตกต่างกันไปฟิลเตอร์จะดีหรือจะแย่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความหมายกับสิ่งที่ประสบพบเจออย่างไรแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือยิ่งเรายึดติดกับความเชื่อยึดติดกับความคิดยึดติดกับตัวตนเราจะเปลี่ยนแปลงได้ยากเราจะพบแต่ความเป็นไปได้เดิมๆเราจะไม่เจอความเป็นไปได้ใหม่และเมื่อนั้นแหละครับชีวิตที่เราปรารถนาชีวิตที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อเรายึดติดปุ๊บการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดความสำเร็จไม่เกิดความสุขไม่เกิดความทุกข์ก็จะเข้ามาแทนที่นั่นเองมันเป็นเหตุผลครับทำไมการยึดติดมันอันตรายกว่าที่เราคิดต่อไปวิธีที่6ครับ inner body awareness กลับมาเชื่อมโยงกับร่างกายครับผมขอให้คุณผู้ฟังใช้เวลา10วินาทีต่อจากนี้รับรู้จังหวะการเต้นหัวใจของตัวเองครับเริ่มครับทุกท่านรับรู้อะไรไหมครับจังหวะการเต้นของหัวใจคืออีกสิ่งหนึ่งที่ท่านควรกลับไปเชื่อมอยู่ครับเพราะการรับรู้กระบวนการทำงานภายในร่างกายมันเปรียบเสมือนการอยู่กับปัจจุบันที่ทรงพลังมากเมื่อคิดอะไรไม่ออกลองกลับมาอยู่กับร่างกายเวลาโกรธท่านจะรับรู้ว่ามวลท้องมันเกิดการผิดปกติหรือหัวใจของท่านเต้นแรงกว่าปกติเมื่อท่านเครียดเมื่อท่านเหนื่อยเมื่อท่านรู้สึก
บางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติร่างกายจะส่งสัญญาณบอกครับและหลายครั้งเมื่อเราไม่ฟังร่างกายเรามักจะไปทำอะไรที่มันผิดพลาดในภายหลังนี่คือการเชื่อมโยงเพื่อที่จะเพิ่มระดับ conscious level ไปสู่อภิจิตและวิธีสุดท้ายครับ stillness จงอยู่กับความสงบให้เป็นครับจงอยู่คนเดียวให้เป็นอย่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไล่ล่าความสำเร็จจนละทิ้งภาพรวมและความสงบของชีวิตเด็ดขาดเพราะเมื่อเราสูญเสียความสงบไม่ว่าเราจะได้สิ่งใดมาต่อจากนั้นมันจะไม่ทำให้เรามีความสุขอีกเลยมันจะมีความหมายเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นแต่ในระยะยาวมันจะไม่ตอบสนองเราครับดังนั้นขอให้ท่านเชื่อมอยู่กับ stillness ให้บ่อยเข้าไว้ครับเมื่อตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่ผมจะแนะนำครับทำตามวิธีนี้ได้แล้วท่านจะพบกับความสงบตั้งแต่เช้าเลยอย่าจับโทรศัพท์ครับท่านอาจจะใช้เวลานั่งเฉยๆดู journal ที่ท่านได้เขียนเอาไว้ในคืนก่อนหรือออกกำลังกายก็ได้ครับขอให้ใช้เวลาในยามเช้าอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดและท่านจะพบกับความ stillness หรือความนิ่งสงบโดยอัตโนมัติและเมื่อท่านทำได้บ่อยๆวินัยจะเกิดครับระเบียบวินัยที่เราแสวงหาการทำสิ่งสำคัญอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าเราจะอยากหรือไม่อยากก็ตามมันจะเกิดขึ้นได้เร็วมากเมื่อเรามี stillness หรือความสงบนิ่งครับอันนี้เป็นเคล็ดลับที่แพงมากนะครับซึ่งผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้อย่างลึกซึ้งครับแต่ขอให้ท่านใช้เวลาอยู่กับความสงบให้บ่อยครับยิ่งพบกับความยุ่งเหยิงท่านจะยิ่งอยู่กับโหมดออโต้ไพลอตและก็ใช้ชีวิตด้วยความเป็นไปได้เดิมๆนั่นเองเพราะผมจะย้ำอีกครั้งนะครับหากเราต้องการสำเร็จต้องการยกระดับชีวิตความสำเร็จเหล่านั้นล้วนต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดความเป็นไปได้ใหม่และถ้าเราจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่เราก็จะต้องไปจดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นหรือต้องการที่จะเปลี่ยนแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เวลาไปจดจ่อสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็ไปจดจ่อสิ่งเดิมๆชีวิตเดิมๆความคิดเดิมๆงานเดิมๆชีวิตเราก็จะย่ำอยู่กับที่นั่นเองครับเปรียบเสมือนโมเดลอะตอมที่ผมได้อธิบายไว้ในตอนแรกเลยผมได้อธิบายถึงกระบวนการที่1ที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านยกระดับเป็นอภิจิตนี่แค่กระบวนการแรกครับกระบวนการที่2เราจะมาเริ่มยึดโยงกับจิตวิญญาณของเราแล้วครับผมจะขอนำจากตำรา Power vs Force ของดร. Hawkins นะครับดร. Hawkins ได้อธิบายเอาไว้ว่าระดับ conscious level หรือระดับจิตสำนึกของมนุษย์จะมีความแตกต่างกันไประดับที่สูงเรียกว่า power ระดับที่ต่ำเรียกว่า force ยิ่งเราอยู่ในโซน power เราจะพบความสุขเราจะพบความสำเร็จเราจะมีอิทธิพลที่ดีต่อผู้อื่นแต่ถ้ามนุษย์ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในช่วงของ force อย่างแรกเลยเขาจะไม่มีความสุขเขาจะไม่พึงพอใจเขาจะมีความหยิ่งเขาจะไม่ได้รับมิตรไมตรีจากคนรอบข้างและในระดับที่แย่ที่สุดเขาจะไม่อยากมีชีวิตอยู่นี่คือสภาวะของจิตวิญญาณครับคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้เรียนรู้จากหนังสือ Power vs Force นะครับแล้วก็มีการถ่ายถามว่าแล้วสรุปเราอยู่ในช่วง Power หรือ Force มีแค่ท่านเท่านั้นครับที่ตอบได้และผมเชื่อว่าลึกๆท่านรู้อยู่แล้วว่าในแต่ละวันท่านใช้เวลาไปกับสภาวะอารมณ์ใดมากที่สุดผมจะอธิบายสั้นๆนะครับคุณผู้ฟังอยากยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้อยู่ในโซน power ไหมครับอยากหรือไม่อยากครับและถ้าท่านอยากครับจงใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันอยู่กับสภาวะอารมณ์เหล่านี้และจิตวิญญาณของท่านจะสลับไปอยู่ในโซน power อย่างรวดเร็วสภาวะอารมณ์ที่1 grateful ครับขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวให้บ่อยที่สุดเมื่อใดที่เครียดเมื่อใดที่รู้สึกว่าไม่ได้อยู่กับปัจจุบันหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็ขอบคุณสิ่งรอบตัวผมจะให้ทุกท่านทำตอนนี้เลยหากผมให้ทุกท่านมองไปรอบๆตัวแล้วเลือก3สิ่งที่ท่านรู้สึกว่าดีใจที่มีมันอยู่และถ้าไม่มีมันท่านจะใช้ชีวิตได้ยากขึ้นแน่ๆ3สิ่งนั้นคืออะไรครับอาจจะเป็นร่างกายของท่านอาจจะเป็นเสื้อผ้าที่ท่านใส่อยู่อาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตที่ท่านเพิ่งจ่ายเงินซื้อมาแล้วท่านก็เพิ่งมานึกได้ว่าเราก็มีเงินที่จะซื้ออินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะเนี่ยอาหารที่ท่านได้กินในช่วงเช้าช่วงเย็นหรือช่วงเที่ยงลองคิดดูนะครับ
ยังจำช่วงเวลาที่เราหิวที่สุดง่วงที่สุดเหนื่อยที่สุดได้ไหมครับแต่ในตอนนี้เรายังเข้าถึงอาหารเรายังนั่งได้เรายังมีเตียงอุ่นๆให้นอนในยามที่ง่วงนั่นแหละครับสิ่งที่ท่านควรขอบคุณและท่านก็จะได้รับสภาวะที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับการขอบคุณหรือ grateful gratitude เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากคิดอะไรไม่ออกขอบคุณสิ่งรอบตัวครับแล้ว conscious level ของท่านจะค่อยๆเพิ่มสภาวะอารมณ์ที่สองคือ peace ครับความสุขสงบอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความยุ่งเหยิงจนไม่ได้กลับมา reflect ตัวเองยิ่งท่านอยู่กับความสงบอาจจะอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับกระบวนการที่ผมได้อธิบายไว้ในช่วงแรกจาก The Power of Now ท่านจะเข้าถึงสภาวะของ peace ครับแล้วเจ้าสภาวะ peace นี่เองมันจะเปรียบเสมือนการที่ท่านเปิดประตูรับพลังงานจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเมื่อท่านได้เปิดประตูนั้นมาท่านจะได้รับพลังงานจากบางสิ่งที่บางครั้งเราก็เรียกว่าพระเจ้าบางครั้งเราก็เรียกว่าธรรมชาติหรือบางครั้งเราก็เรียกว่าจักรวาลเมื่อท่านอยู่กับ peace หรือความสุขสงบประตูแห่งความมั่งคั่งของท่านได้เปิดออกแล้วครับแล้วพลังงานอันมหาศาลจะค่อยๆไหลเข้ามาผมเชื่อว่าผมเปรียบเปรยให้ทุกท่านเห็นภาพชัดมากที่สุดครับสภาวะที่3ครับ love ครับการรักการเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ล่าสุดมีอะไรบ้างที่คุณผู้ฟังปรารถนาดีต่อผู้อื่นการหวังดีต่อผู้อื่นการอยากให้ผู้อื่นค้นพบความสุขหรืออยากให้ผู้อื่นค้นพบความสำเร็จล้วนไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากมนุษย์ไม่รู้จักคำว่า love ครับหรือความรักความเมตตามันคือสภาวะอันสูงส่งที่จะทำให้ระดับจิตสำนึกของเราเพิ่มขึ้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนครับมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเสมอและถ้าหากต่อจากนี้ท่านจะลองใช้ชีวิตด้วยการสร้างบางสิ่งให้ผู้อื่นทำให้ผู้อื่นได้พบความสุขหรือปรารถนาดีที่จะทำให้ผู้อื่นก้าวหน้าค้นพบศักยภาพของตัวเองนั่นแหละครับสภาวะของเลิฟจะค่อยๆถือกำเนิดขึ้นในจิตวิญญาณของท่านช้าๆครับและทีนี้สภาวะตัวสุดท้าย give ครับการให้ผมจะมีคำถามหนึ่งและอยากให้ทุกท่านลองคิดตามนะครับในวันนี้หรือวันก่อนมีอะไรบ้างที่ท่านได้ให้ผู้อื่นไปโดยเฉพาะสิ่งดีๆคำชื่นชมคำขอบคุณแรงบันดาลใจคำแนะนำสิ่งของหรือความหวังสิ่งเหล่านี้ท่านสามารถให้กับผู้อื่นได้ตลอดเวลาครับแล้วครั้งล่าสุดที่ท่านได้ให้สิ่งดีๆกับผู้อื่นคืออะไรครับค่อยๆคิดครับและทุกท่านเชื่อไหมครับทุกๆครั้งที่เราให้อะไรดีๆกับใครไป conscious level จะค่อยๆเพิ่มท่านจะรู้สึกมีความสุขในทันทีเลยทั้งที่ถ้าเราคิดตามหลักเหตุและผลก็คือเราให้อะไรไปเราก็น่าจะเสียแต่จริงๆเราได้รับพลังครับเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่กับการรู้สึกขอบคุณความสงบความรักความเมตตาและก็การให้สิ่งที่ดีประตูชีวิตของเราจะเปิดและพลังงานอันมหาศาลก็จะวิ่งเข้ามาครับขอให้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับสภาวะที่ผมได้เล่าไปในก่อนหน้านี้นะครับมันคือพื้นฐานที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านยกระดับเป็นอภิจิตนั่นเองต่อไปครับวิถีหรือกระบวนการที่3ที่เราจะพูดถึง3พฤติกรรมนี้มาจากตำรา A New Earth ครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรขอให้พึ่งพาพฤติกรรมทั้ง3ตัวนี้แล้ว conscious level หรือระดับจิตวิญญาณของท่านจะเพิ่มขึ้นพฤติกรรมแรกคือการยอมรับครับยังจำคำว่า amor fati ในปรัชญาสโตอิกได้ไหมครับนี่คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านยกระดับมากขึ้นการ acceptance คือการยอมรับทุกสิ่งในแบบที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาที่ดีหรือร้ายในมุมมองของท่านสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือยอมรับมันครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมกำลังเดินทางไปสถานที่หนึ่งขับรถไปแล้วอยู่ดีๆรถยางแตก
สิ่งที่ผมสามารถเริ่มทำได้เลยก็คือยอมรับครับว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วและสิ่งที่จะทำได้ต่อจากนั้นก็มีเพียงแค่แก้ไขแต่ถ้าผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพร่ำบ่นแล้วก็กล่าวโทษฟ้าดินทุกท่านคิดว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นไหมครับไม่จริงไหมครับและหลายครั้งที่เราไม่ได้ยอมรับสถานการณ์ชีวิตในแบบที่มันเป็นมันเลยทำให้เรามีความทุกข์นั่นเองครับและความทุกข์คือสภาวะหนึ่งที่ทำให้ conscious level หรือระดับจิตวิญญาณถดถอยลงแต่ถ้าท่านยอมรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้แล้วก็หาทางตั้งคำถามว่าจากนี้ไปจะทำอย่างไรต่อนอกจาก conscious level จะไม่ลดมันจะยังเพิ่มด้วยครับนี่คือพฤติกรรมที่หนึ่งพฤติกรรมที่สอง enjoyment ดื่มด่ำชีวิตครับยังจำความรู้สึก grateful ที่ผมได้บอกไว้ในตอนแรกได้ไหมครับการอยู่กับปัจจุบันการขอบคุณสิ่งที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือหนึ่งในพฤติกรรมที่เรียกว่า enjoyment ครับลองดูครับว่าครั้งล่าสุดที่ท่านขอบคุณสิ่งรอบตัวหรืออยู่กับประสบการณ์ตรงหน้าจริงๆคือเมื่อไหร่เวลาท่านปฏิสัมพันธ์กับคนตรงหน้าท่านคุยและอยู่กับเขาเต็มที่หรือว่าท่านคุยและกดโทรศัพท์ไปด้วยเวลาท่านรับประทานอาหารท่านรับประทานอาหารจริงๆหรือท่านกินไปด้วยแล้วก็ดูบางสิ่งบางอย่างไปด้วยเวลาขับรถท่านขับรถอย่างเต็มที่และจดจ่อกับเส้นทางที่กำลังไปหรือทำอย่างอื่นไปด้วยผมจะมีคำแนะนำหนึ่งครับที่จะทำให้ท่านบรรลุพฤติกรรมของ enjoyment เวลากินจงกินเวลาเดินจงเดินเวลานอนจงนอนเวลาเรียนจงเรียนอย่าเล่นและเวลาทำทุกสิ่งจงทำสิ่งนั้นด้วยใจจดจ่อแล้วท่านจะบรรลุการดื่มด่ำประสบการณ์ชีวิตครับนี่คือวิธีที่สองและวิธีที่สาม enthusiasm ความกระตือรือร้นครับจงทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกกระตือรือร้นความกระตือรือร้นไม่ใช่ความเร่งรีบไม่ใช่การกระทำอย่างมุทะลุนะครับความกระตือรือร้นคือการกระทำด้วยความรู้สึกมุ่งมั่นและอยากสร้างผลงานออกมาให้เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ยึดติดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราวางแผนไว้ถึงมันจะเป็นดีหรือจะออกมาไม่ดีเราก็จะทำเต็มที่นั่นแหละครับคือความกระตือรือร้นนี่คือ3พฤติกรรมที่จะทำให้ conscious level หรือระดับจิตวิญญาณระดับจิตสำนึกเพิ่มขึ้นครับดังนั้นในส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับการกระทำในโลกกายภาพครับจงใช้ชีวิตด้วยการยอมรับสิ่งที่เป็นใช้ชีวิตด้วยการดื่มด่ำสิ่งที่กำลังพบเจอหรือประสบการณ์ตรงหน้าเวลาพูดคุยกับใครจงพูดคุยกับเขาให้เต็มที่อย่าทำอย่างอื่นและจงกระทำทุกสิ่งด้วยความกระตือรือร้นหรือการมุ่งมั่นทำให้เต็มที่นั่นเองและกระบวนการสุดท้ายครับยังจำรูปแบบการทำงานของอะตอมในโลกควอนตัมที่ผมอธิบายได้ไหมครับยิ่งเราจดจ่อตรงไหนอิเล็กตรอนจะยิ่งโผล่มาตรงนั้นชีวิตยิ่งเราจดจ่ออะไรเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้นเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดผมขอให้คุณผู้ฟังตรวจสอบตัวเองทุกครั้งครับว่าในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงของชีวิตท่านกำลังอยู่ในโหมดไหนระหว่างคิดในเรื่องที่ดีกับคิดในเรื่องที่เป็นอุปสรรคหรือเรื่องที่แย่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งครับของนักสกีหิมะที่เป็นเคล็ดลับแรกในการเล่นกีฬานี้หากเราต้องการที่จะเป็นนักกีฬาสกีหิมะกฎข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับจงโฟกัสทางที่จะไปอย่าไปโฟกัสที่ต้นไม้หรือก้อนหินเพราะยิ่งเราไปโฟกัสที่ต้นไม้หรือก้อนหินเราจะชนกับมันอย่างจังครับจงโฟกัสทางที่ท่านจะไปและท่านจะมองเห็นทางนั้นมันกว้างขึ้นมันเดินทางได้ราบรื่นมากขึ้นและความเป็นไปได้แห่งความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นครับผมเลยขอให้คุณผู้ฟังทำตามนี้นะครับในทุกๆครั้งที่กำลังตรวจสอบความคิดแล้วไม่รู้ว่าจะคิดในเรื่องอะไรอยากคิดในเรื่องที่ดีอยากคิดในเรื่องความสำเร็จแต่ในตอนนี้มันดูขมุกขมัวมันยังไม่ชัดเจนเอา3สิ่งนี้ไปใช้ครับอย่างแรกก็คือขอบคุณสิ่งรอบตัวครับท่านขอบคุณแล้วสภาวะเปลี่ยนพอสภาวะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นท่านจะเริ่มคิดสิ่งที่ดีโดยอัตโนมัติและมันต้องฝึกครับวิธีที่2 new possibility
คิดถึงความเป็นไปได้ที่ท่านต้องการให้มันเกิดขึ้นจะมีคนอยู่2 กลุ่มบนโลกครับที่ใช้ความคิดในแต่ละวันคนกลุ่มแรกจะคิดถึงเรื่องอุปสรรคคิดแต่เรื่องที่ไม่อยากเจอคิดว่าโอ้ความเป็นไปได้มันเต็มไปหมดเลยสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีชีวิตมีแต่ปัญหายิ่งเขาคิดในเรื่องนั้นมากเท่าไหร่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ฟังเขาก็จะยิ่งเจอในสิ่งที่เขาคิดนั่นเองทีนี้ลองเปลี่ยนครับคนกลุ่มที่2คิดถึงโอกาสที่ต้องการที่จะสร้างคิดถึงความเป็นไปได้ใหม่คิดถึงภาพชีวิตที่ประสบความสำเร็จคิดถึงสิ่งที่เขาปรารถนาผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับก็คือสิ่งที่เขาคิดครับอะตอมแห่งความสำเร็จได้อุบัติขึ้นมาจากสิ่งที่เขาจดจ่อนั่นเองและวิธีที่3ครับอยู่กับปัจจุบันครับลมหายใจของท่านภาพที่ท่านเห็นเสียงที่ท่านกำลังได้ยินล้วนกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้วินาทีนี้ปัจจุบันนี้เท่านั้นอดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงและท่านไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ปัจจุบันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านมีในวินาทีนี้ครับนี่คือ3คู่มือนะครับเพื่อที่จะจัดการกับความคิดตัวเองและทั้งหมดที่ผมกล่าวมาผมเองก็ใช้เพื่อที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับและนี่ก็คือบทเรียนจากโลกแห่งควอนตัมกับอำนาจแห่งอภิจิตรครับเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะครับเราได้เรียนรู้ถึงความเป็นไปของอะตอมทั้งความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุดและความเป็นไปได้อันจำกัดจนกระทั่งเราโยงมาในเรื่องของอภิจิตรมีหลายอย่างที่ถ้าเราไม่เอามาเชื่อมโยงกันเราอาจจะมองไม่เห็นภาพเลยแต่พอผมได้นำมาเรียบเรียงให้คุณผู้ฟังเห็นภาพและได้ลองทำผมเชื่อว่าท่านเห็นความเป็นไปได้บางอย่างที่มันเกิดขึ้นและผมรู้ว่าท่านจะต้องทำอย่างไรต่อเราทุกคนล้วนมีศักยภาพอันสูงส่งอยู่ภายในตัวเองสิ่งนั้นเราเรียกกันว่าจิตวิญญาณครับและตอนนี้จิตวิญญาณนั้นกำลังค่อยๆเปลี่ยนผ่านไปเป็นอภิจิตรหรือจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่นั่นเองและทั้งหมดครับคือเหตุผลที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จยินดีด้วยครับท่านได้เข้าถึงความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นศักยภาพอันสูงสุดของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ตอนนี้ทางพรีเมียมคอนเทนต์นะครับกำลังมีเนื้อหาเรื่องของอภิจิตรซึ่งกำลังเรียบเรียงมาให้เพื่อชาวเลิร์นเนอร์หรือคุณผู้ฟังที่ต้องการเข้าถึงเนื้อหาแบบเข้มข้นจะมีทั้งเฟรมเวิร์กมีวิธีการและนอกจากนี้ครับยังมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองรวมไปถึงตำราจิตวิทยาการเก่งคนทั้งหมดคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นในพรีเมียมคอนเทนต์เพราะบางความรู้บางเนื้อหามันจะมีความดาร์กอยู่บางระดับและผมอาจจะไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้ผมเลยทำไว้เป็นพรีเมียมคอนเทนต์ครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยข้างล่างก็ได้แล้วเลือก Premium Content ครับแล้วในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของท่านและขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมมีกุญแจอยู่ชุดหนึ่งหากท่านใช้กุญแจนี้เป็นท่านจะพบกับความเป็นไปได้มหาศาลท่านจะอยู่เหนือทุกสภาวะด้านมืดในชีวิตท่านจะพบกับสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดเท่าที่ท่านจะให้กับตัวเองได้ท่านจะค้นพบความสำเร็จทุกนิยามที่ท่านปรารถนาหากท่านใช้กุญแจนี้เป็นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Library Online Course The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองเงินล้านหากทุกท่านมีโอกาสได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความสำเร็จในโลกใบนี้ครับทั้งหมดเกิดขึ้นจากความคิดหากท่านมีความคิดแบบคนสำเร็จท่านจะสำเร็จหากท่านมีความคิดแบบผู้ร่ำรวยท่านจะร่ำรวยหากท่านมีความคิดอันสูงส่งที่จะนำพาท่านไปสู่ความยิ่งใหญ่ในชีวิตท่านจะได้ทุกอย่างที่ต้องการหรือแม้แต่ความเป็นผู้นำหากท่านมีความคิดแบบผู้นำชั้นยอดตัวตนของท่านก็จะเป็นไปในแบบที่ท่านคิดและทุกท่านครับความลับของจักรวาลนี้คืออะไรรู้ไหมครับทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเป็นพลังงานและพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันและความคิดของท่านมีพลังงานซ่อนอยู่ครับเมื่อความคิดมีพลังงานความคิดจะส่งพลังงานนั้นไปที่จิตวิญญาณของท่านแล้วจิตวิญญาณของท่านนั่นเองที่ดึงดูดทุกผลลัพธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของท่าน
หากท่านยกระดับพลังงานนี้เป็นทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรสำหรับคอร์สนี้ครับเราจะจัด2รอบละ2วันรอบแรกครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส1 ทุ่ม 9 นาทีครับแต่ก่อนอื่นเรามีกฎ3ข้อสำหรับการเรียนรู้คลาสนี้หากท่านทำตามกฎนี้ท่านจะค้นพบความสำเร็จมหาศาลกฎข้อแรกจงอยู่คนเดียวตลอดการเรียนจะต้องไม่มีใครสามารถเข้ามารบกวนท่านได้ข้อที่2ขอให้ท่านทำตามที่ผู้ถ่ายทอดได้บอกให้ทำและทุกๆครั้งที่พวกเราบอกให้ทำอะไรพวกเราก็จะทำด้วยเช่นกันและข้อที่3ครับขอให้ทุกท่านจดจ่อกับการเรียนรู้ให้เต็มศักยภาพของท่านให้มากที่สุดแล้วท่านจะได้ทุกผลลัพธ์ที่ท่านต้องการและพวกเราขอเดิมพันครับหากท่านเรียนคลาสนี้จบชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมหากท่านไม่พบความก้าวหน้าไม่พบการเปลี่ยนแปลงพวกเรายินดีคืนผลตอบแทนให้ท่านและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ